ถ้าพร้อมแล้ว Battle Start ครับ There's a fire starting in my heart, reaching a fever pitch, it's bringing me out the dark. Finally, I can see you crystal clear. Go ahead and tell me how, and I'll lay your ship bare. See how I leave with every piece of you. Don't underestimate the things that I will do. There's a fire started in my heart, reaching a fever pitch, it's bring me out of dark. The scars of your love remind me of us. They keep me thinking that we're almost at it all. The scars of your love, they leave me breathless. I can't help feeling we could have had it all, rolling in the deep. You have my heart inside of your hands, and you played it to the beat. Baby, I have no story to be told, but I've heard one on you, now I'm gonna make your head burn. Now think of me in the depths of your despair. Make a home down there as mine won't be shared. Scars of your love remind me of us. They keep me thinking that we almost had it all. The scars of your love leave me breathless. I can't help feeling We could have had it all, rolling in the deep. You have my heart inside of your hand, And you played it to the beat. Rolling in the deep. You have my heart inside of your hands, And you played it to the beat. Throw your soul through every open door. count your blessing to find what you look for. You turn my sorrow into treasured gold. You pay me back in kind and reap just what you sow. Oh, We could have had it all. We could have had it all with you. It all, it all, it all. we could have had it all. You have my heart inside of your hands, And you played it to the beat. could have had it all, rolling in a deep. You have my heart inside of your hands. And you played it, You played it, you played it, you played it to the beat. และนี่คือ Battle สุดยอดเยี่ยมนะครับ ของทั้ง Copper และ Mark ครับผมอยากจะให้พูดความรู้สึกอะไรสั้นๆหน่อยสำหรับโชว์เมื่อสักครู่ที่ผ่านมา ใครอยากพูดก่อนครับ พี่มาก่อนเลย พูดกันอะไรครับ เชิญครับ ครับก็ก่อนหนึ่งขอพูดถึงคอปเปอร์ก่อนครับ จริงๆเราก็เป็นคู่แข่งกันมาตั้งนานละ
แบบ ครับจริงๆก็แอบแข่งกันมาตลอดครับตั้งแต่แรกเลยครับแล้วก็การแบทเทิลซ้ำๆทำให้เราแบบสนิทกันมากขึ้นจนวันนี้แบบเราสนิทกันมากๆจนแบบเหมือนพี่น้องกันเลยเปิ้ลเป็นคนที่แบบทำงานด้วยง่ายมากแล้วก็แฮปปี้มากๆที่ได้ทำงานร่วมกับเปิ้ลครับสนุกจริงๆครับขอบคุณครับคัพเปอร์ว่าไงครับก็ผมก็จริงๆตอนแรกก็แบบก็เห็นพี่มาเป็นคู่แข่งอะครับก็ไม่ได้แบบจริงตอนแรกก็ไม่ได้สนิทขนาดนั้นแต่ว่าพอแบบมาอยู่ทีมเดียวกันอะไรเงี้ยแล้วก็ยิ่งทำงานไปเรื่อยก็เริ่มสนิทกันขึ้นเรื่อยๆตอนแรกเพื่อจะมีความแบบไม่ค่อยกล้าอะไรกับพี่มาร์คเท่าไหร่แบบไม่กล้าเรียกซ้อมหรือไม่กล้าอะไรเงี้ยแต่ว่าพอสนิทกันมากขึ้นมันก็ทำให้แบบมันแบบกล้าที่จะพูดมากขึ้นครับก็รู้สึกว่าการที่ทำงานกับพี่มาร์คครั้งนี้ก็แบบเป็นการปลดล็อกอย่างหนึ่งที่แบบทำให้เปิ้ลกับพี่มาร์คสนิทกันมากขึ้นครับเอาละครับตอนนี้ไม่ถามคงไม่ได้นะครับสำหรับทีมเกสบิลกินครับเมื่อกี้ระหว่างโชว์ผมเป็นคุณมองไม่หยุดเลยนะครับชอบครับชอบแล้วก็รู้สึกว่าหมายถึงชอบโชว์ชอบพี่ต่อมากอะไรเนี่ยชอบโชว์แล้วก็ชอบทั้งสองคนเลยนะครับรู้สึกว่าทั้งสองคนก็มีสกิลที่ดีนะแต่ว่าก็มีรสชาติที่ต่างกันมีโทนเสียงที่ต่างกันมีวิธีการใช้เสียงที่ต่างกันอะไรเงี้ยก็อย่างมาร์คผมจะรู้สึกว่ามาร์คโปรเจกต์เสียงได้ดีแล้วมันทำให้เพลงที่มันเล่ามันดู powerful มากขึ้นพลังงานมันส่งออกไปไกลส่งออกไปกว้างอะไรเงี้ยส่วนคอปเปอร์ผมรู้สึกว่าคอปเปอร์มีเรนจ์เสียงที่สูงแล้วก็สามารถทำให้เหมือนกับว่าขึ้นไปเล่นข้างบนขึ้นไปทำลูกเล่นท่อนแอดลิบหรืออะไรเงี้ยได้สนุกเหมือนกันก็รู้สึกว่าเป็นคู่แบทเทิลที่สูสีแล้วก็ห้ามหันกันได้แบบเสียเลือดเสียเนื้อครับผมขอบคุณครับขอบคุณบิลกินเช่นกันครับไนซ์ครับรู้สึกยังไงกับโชว์เมื่อสักครู่นี้บ้างครับดีมากครับเดือดมากสูสีมากสนุกมากพูดถึงมาร์คก่อนแล้วกันครับมาร์คเป็นคนที่เสียงใสแน่นมากโดยเฉพาะเสียงมิกซ์ขึ้นไปก็คือใสและกว้างและแบบอิมแพคมากๆแต่ว่าคอปเปอร์เนี่ยเสียงจะทุ้มกว่าแล้วก็มีความแบบเนื้อที่มันเยอะกว่าซึ่งอย่างที่บิลกินบอกต่างกันสไตล์ต่างกันวิธีการร้องต่างกันซึ่งตัดสินยากมากครับขอบคุณครับขอบคุณมากเช่นกันครับทีมดีเรคเตอร์ครับก็รู้สึกว่าทำได้ดีมากๆเลยค่ะทั้งสองคนนะคะแล้วก็อย่างเปิดมาด้วยพี่มาร์คนี่ก็เปิดมาแบบแข็งแรงแล้วก็ชอบเวลามาร์คร้องเพลงภาษาอังกฤษเนี่ยเขาจะมีสำเนียงที่แบบมันดีมากๆนะคะแล้วก็เพลงนี้รู้สึกว่ามาร์คมีแบบขยี้หลายๆคำแล้วก็แบบบวกกับอินเนอร์ที่ดูแบบเฮ้ยมันเฟียสอะไรเงี้ยรู้สึกว่าทำได้ดีค่ะส่วนของเปอร์นะคะรู้สึกว่าเพลงนี้เปอร์แบบทำกันบ้านเยอะมากๆในเรื่องของภาษาด้วยนะเพราะว่าเหมือนมันปกติเปอร์จะร้องภาษาไทยดีกว่าภาษาอังกฤษเหมือนด้วยวิธีการออกเสียงโดยธรรมชาติของเปอร์นะคะมันจะร้องภาษาไทยแล้วแบบสมูทมากๆแต่ว่าเพลงนี้รู้สึกว่าเนื้อเพลงมันออกเสียงยากมากในหลายๆคำนะคะซึ่งก็รู้สึกว่าเขาก็ใช้ความพยายามแล้วก็ทำออกมาได้ดีด้วยแล้วก็มีช่องเสียงหลายอย่างมากๆที่ไม่เคยได้ยินเปอร์ร้องแบบมันเต็มขนาดนี้มาก่อนเป็นครั้งแรกที่ได้ยินเปอร์ร้องแล้วดูแบบมันแผดเสียงออกมามันก็แบบสะใจมากๆค่ะแล้วก็มีโน้ตสูงที่มั่นคงทั้งหลบแล้วก็ทั้งเต็มก็ดีทั้งคู่ค่ะก็ตอนนี้หนักใจมากค่ะเรื่องเสียงดีทั้งคู่อยู่แล้วนะคะอยู่ที่ใครชอบสไตล์ไหนด้วยแต่ว่าเปอร์สิ่งที่มีพัฒนาการแล้วรู้สึกว่ามันดีขึ้นมากๆก็คือเรื่องของอินเนอร์และการสื่อสารที่เปอร์แบบมีรูปแบบเป็นคนที่ดูเข้มและโตขึ้นแบบเซอร์ไพรส์ซึ่งไม่เคยมีอยู่ในหัวพี่ว่าเปอร์จะเป็นอย่างนี้ได้แล้วก็ลุ้นตอนเขาร้องเสียงสูงแล้วรู้สึกว่าทำไมคนนี้เสียงสูงได้ขนาดนี้แล้วเสียงเพราะนะก็เปอร์ก็ยังเป็นคนนั้นอยู่วันนี้สำหรับเจมาร์คคือเซอร์ไพรส์มากเสียงของเขาที่ร้องออกมาในทุกครั้งมันสะเทือนไปที่ใจคือมาร์คอาจจะไม่ได้มีแอคชั่นที่ใหญ่แต่ข้างในมันส่งออกมาทั้งที่มาร์คจะเป็นคนที่พี่จะห่วงทุกครั้งว่ามาร์คอินเนอร์มาร์คอย่าลืมมันนี้นะมาร์คอย่าอย่างนี้นะแบบจะห่วงกว่าเปอร์เยอะมากแต่ว่าเมื่อกี้คือมาร์คทำให้พี่ประทับใจในตัวมาร์คมากๆค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณคุณเจด้ามากครับต่อไปพี่โฟเชิญครับจริงๆสนุกทุกครั้งที่ดูเขาซ้อมเพลงนี้แต่ก็จะกังวลห่วงมาร์คตอนซ้อมเปอร์เขาแบบมาแรงแบบสุดๆแล้วเขาแทบไม่มีแผลเลยซึ่งวันก่อนมาร์คป่วยเนาะ
เสียงร้องไม่ได้กังวลนิดนึงแต่วันนี้แบบว่ามาร์คแบบสู้ได้ดีมากแล้วก็จริงๆเพลงนี้สำหรับมาร์คดูเหมือนสุดแบบสุดเสียงนิดนึงเหมือนกันเนาะแต่ความสุดอันนี้มันทำให้มาร์คเค้นแล้วมันดูสะใจแล้วก็วันนี้รู้สึกมิกซ์โทนของมาร์คดีมากอ่ะมันเหมือนว่าไปปะทะกับเสียงเต็มของเปอร์ที่สูงได้เปอร์เป็นคนที่แบบเสียงสูงแล้วก็แบบเวลาขึ้นไปที่สูงอะไรเงี้ยเหมือนเป็นคนที่ไปได้ทุกช่องเลยแล้วมันจะฟังรู้สึกว่ามันสบายไหลลื่นได้ทั้งเสียงเต็มเสียงหลบเสียงอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าก็กินกันไม่ลงเหมือนกันคู่นี้คนละรสชาติขอบคุณพี่โฟครับพี่อั้นเชิญครับมันเป็นแบทเทิลที่แบบมันไม่ใช่การเสียงมาแผดใส่กันอย่างเดียวอะมันคือข้างในมันดูแล้วรู้สึกต่อสู้รู้สึกเหมือนโกรธกันจริงๆอะซึ่งมันมาจากอินเนอร์ข้างในคือตอนแรกพอมันเป็นเพลงนี้พี่รู้สึกว่าคอปเปอร์น่าจะเสียเปรียบส่วนตัวคิดว่าคอปเปอร์เป็นคนเสียงนุ่มแล้วมันจะไม่เหมาะกับเพลงนี้แต่ปรากฏว่าด้วยข้างในด้วยวิธีการร้องอะไรต่างๆมันทำให้ไม่มีความเสียเปรียบตรงนั้นเลยเจ๋งมากส่วนพี่ม้าก็ดูดันจริงมันมีช่วงที่แบบว่าพี่ม้าคำรามออกมานิดนึงอะซึ่งเป็นแบบมันเท่มากอันนั้นพี่ปรุงสุดท้ายแล้วครับเชิญครับเป็นโชว์ที่สนุกดีครับแล้วก็ไม่ว่าผลการตัดสินเป็นยังไงผมว่าวันนี้ทุกคนที่ได้ดูโชว์ในวันนี้จะประทับใจทั้งสองคนก็เป็นสองคนที่เวลาเราพูดถึงเรื่องร้องแล้วเนี่ย789 Survival ก็ไม่เคยไม่มั่นใจในสองคนนี้ดังนั้นวันนี้สองคนขอให้ภูมิใจตัวเองไว้ขอบคุณครับขอบคุณทั้งทีม Guest และทีม Director ทั้ง7คนมากเลยนะครับและตอนนี้ถึงเวลาแล้วครับเชิญทั้ง7คนโหวตครับและคนที่ชนะคือมาร์คนะครับแล้วก็อยากจะขอตัวแทนจากพี่ๆทั้ง7คนด้วยผมว่าทั้งสองคนน่ะเก่งมากๆแล้วก็มีสกิลที่แข็งแรงมากๆแล้วก็ถ่ายทอดอารมณ์ออกมาได้ชัดเจนมากเนาะแต่ผมว่าอยู่ในเรื่องของเทคนิคที่เลือกใช้ด้วยบริบทด้วยนะหลายๆอย่างผมว่า2คนนี้ไม่ได้มีใครแบบเก่งกว่าใครผมว่ามันอยู่ที่ว่าใครไปอยู่ตรงไหนแล้วเข้ากับเรามากกว่าเนาะจริงๆคอปเปอร์เก่งมากผมชอบมากเป็นกำลังใจให้ทั้งคู่นะครับผมสู้ๆครับขอบคุณครับพี่กินขอบคุณครับพี่กินคอปเปอร์ครับไปรอในเรสโซนก่อนแล้วเจอกันครับเชิญครับขอบคุณครับขอกอดน้องกันได้ไหมครับกอดกันได้ครับเชิญครับเอาละครับและตอนนี้นะครับมาอยู่กับผู้ชนะของเรามาร์คครับก็มาร์คกับคอปเปอร์ครับก็ที่มาคิดว่าที่จะจับมาร์คกับคอปเปอร์มาคู่กันเพราะว่าเราชอบการแข่งขันกันทั้งคู่ครับแล้วก็เอาจริงๆแบบคอปเปอร์เป็นคนที่ร้องเพลงเก่งมากๆแล้วก็คือวันนี้แบบสนุกมากๆจริงๆแล้วตอนแรกแบบคุยกันว่าไม่ว่าผลมันจะเป็นยังไงขอให้แบบสนุกกับมันนะครับแบบทุกครั้งที่ได้ร้องกับคอปเปอร์คือผมแบบรู้สึกสนุกทุกรอบเลยแล้วก็อยากร้องกับคอปเปอร์อีกครับและโชว์นี้มาร์คก็สนุกใช่ไหมครับครับผมยินดีด้วยอีกครั้งโชคดีครับคือมาร์คคิดว่ามาร์คจะชนะคอปเปอร์ครับก่อนหน้านี้แล้วคอปเปอร์ก็น่าจะคิดว่าคอปเปอร์ก็น่าจะชนะมาเหมือนกันครับเพราะว่าทั้งคู่เป็นแบบนี้ครับคือต่างคนอยากชนะครับแต่ว่าแบบต่างคนก็ต่างไม่อยากให้ใครตกรอบไม่อยากให้คอปเปอร์ไปครับไม่อยากทำไมมาคู่กันไม่ได้ครับมาคู่กันไม่ได้ครับจริงๆแบบสนุกมากๆที่ได้ทำงานกับคอปเปอร์ถ้าคิดว่ามิชชั่นนี้คงแบบไม่อยากทำกับคนอื่นครับแต่ก็ไม่อยากแข่งกันเหมือนกันคอปเปอร์เก่งมากๆแล้วก็ดีใจมากๆที่ได้แข่งกับคอปเปอร์แล้วก็หวังว่าคอปเปอร์จะแบบมีความสุขที่ได้โชว์ร่วมกับมานะขอบคุณมากๆที่แบบจริงๆแบบเปอร์ก็สอนมาหลายๆอย่างแล้วก็แบบเปอร์ก็ทำให้มาเปิดใจในหลายๆเรื่องเหมือนกันขอบคุณที่แบบทำงานแบบตรงไปตรงมาแบบมีอะไรก็บอกกันอะไรอย่างเงี้ยเราชอบการทำงานแบบนี้มากๆแล้วก็หวังว่าจะได้ร่วมทีมกันอีกครับ
ก็ไม่ได้เสียดายแต่ว่าก็เสียใจครับที่ไม่ได้ชนะแต่ว่าก็แบบก็ทำเต็มที่แล้วก็เลยแบบไม่ได้รู้สึกว่าจะต้องเสียดายอะไรกับมันก็เราเลยชนะไม่ได้ตอนนี้อะไรเงี้ยแต่ว่าก็ไม่ได้เสียดายที่ตัวเองแพ้ครับถึงแพ้รอบนี้ก็ยังสู้ต่อไปครับก็เลยบอกพี่มาว่าไปรอรอบต่อไปก็แบบตั้งใจนะพี่ถ้าผมมีโอกาสแบบได้เข้าไปอีกก็อยากจะแบบเป็นเพื่อนร่วมทีมพี่มาสักครั้งครับผมจะขอเริ่มการแบทเทิลคู่ต่อไปนะครับคู่ต่อไปจะเป็นการแบทเทิลกันระหว่างอเล็กซ์พบกับจีซังครับและคู่นี้จะแบทเทิลกันในรูปแบบโวคอลครับถ้าทั้งคู่พร้อมแล้วแบทเทิลสตาร์ทคู่แบทเทิลของอเล็กคือจีซังครับตอนคือแบบจีซังอีกแล้วอะไรอย่างงี้อะไรเคยเจอจีซังไปแล้วรอบหนึ่งตอนแบบโชว์เคสก่อนเข้ารายการ I'm the first to say that I'm not perfect and you're the first to say you want the best thing but now I know a perfect way to let you go give my last hello hope it's worth it มันเป็นโชว์ที่ทำให้ผมแบบว้าวอ่ะแล้วก็แบบตาค้างเลยก็เลยค่อนข้างคาดหวังครับผมกับคู่นี้ตอนที่รู้ว่าเป็นพี่เล็กก็ตกใจครับเพราะว่าเคยทำโชว์เคสแบบเป็นแบทเทิลมาก่อนด้วยกันแล้วก็เลยรู้สึกแบบงงเลยเชียวว่าทำไมดีเขาเอากลับมาแบบจับไม้แบทเทิลแบบซ้ำๆอีกรอบครั้งที่แล้วจริงๆคะแนนมันก็แบบเฉียดฉิวฮะแบบสังชนะไปนิดเดียวเหมือนเราเคยแพ้ไปแล้วรอบหนึ่งอ่ะถ้าแบบกลับมาเจอกันอีกอาจจะแบบเราจะแพ้อีกหรือเปล่านะอะไรอย่างงี้โอเคจีซังอเล็กรู้สึกไงกับการได้แบทเทิลกันอีกครั้งครับก็ตกใจว่าจะเจอกันอีกรอบหนึ่งเพราะว่าคิดว่าจะเจอคนใหม่ๆบ้างแต่ก็ดีฮะตอนร้องกับพี่เล็กก็สนุกดีก็อยากร้องด้วยอีกรอบหนึ่งแต่ว่าไม่เอาเพลงเดิมนะไม่เอาเพลงเดิมจริงๆทำงานจีซังเป็นการทำงานที่สนุกมากคือเราไม่ได้แบบมีพาร์ทที่แบบเครียดเลยว่าเราจะแบบทำยังไงกันดีเพราะว่าต่างคนก็ต่างมีความคิดที่แบบเอามาคุยกันแล้วก็เอามาซ้อมด้วยกันจริงๆพี่อเล็กซังว่าเป็นคนที่ทำงานแบบง่ายที่สุดที่ซังเคยแบบทำในจะไปก้าวแล้วเพราะว่าซังรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่คุยด้วยแล้วปรึกษาด้วยแบบง่ายมากๆมันก็เลยเป็นสาเหตุที่ว่านัดล้างตาสมน้ำสมเนื้อของคู่นี้อะไรอย่างเงี้ยอเล็กกับจีซังเป็นคนที่ฝึกมาด้วยกันแบบนานที่สุดตั้งแต่อยู่แพนเทอร์มันเป็นแบทเทิลที่แบบถ้าซังแพ้ซังก็ตกรอบถ้าพี่อเล็กแพ้พี่อเล็กก็ตกรอบถ้าเลือกได้อะเราสองคนก็ไม่ได้อยากแข่งกันเลยมันยังมีความแบบครึ่งกลางๆอยู่ฮะว่าแบบเราอยากชนะพี่อเล็กจริงๆหรือเปล่าก็เพราะไอ้ตรงความเป็นพี่น้องอันนั้นนะรู้สึกเครียดกันทีนี้โจทย์การแบทเทิลของอเล็กกับจีซังก็คือโวคอลครับไม่แปลกใจเท่าไหร่ครับเพราะว่าอเล็กกับจีซังก็มาทางโวคอลอยู่แล้วพอได้เข้ามาถึงตอนนี้ก็รู้สึกว่ามีจุดที่พัฒนาแบบเรื่องโวคอลไปแบบเยอะมากและเพลงที่น้องได้ก็คือมองดูแววตาเธอที่ร่องรอยมาอีกคราวที่เธอก็มีรอยน้ำตาตอนที่ได้ยินก็รู้สึกเครียดครับเพราะว่าคือฟังแบบแรกก็รู้แล้วว่าแบบโทนเสียงตัวเองมันดูแบบไม่ค่อยเหมาะกับเพลงนี้ยิ่งเป็นแบทเทิลอีกจริงๆอเล็กกับจีซังเป็นคนที่มีเนื้อเสียงคนละแบบจีซังจะมีความทุ้มความแข็งแรงความแน่นอะไรเงี้ยครับส่วนเล็กจะมีความแบบเสียงไฮโน้ตอะไรเงี้ยหากว่าเปลี่ยนให้ฉันเป็นเขาคนที่ยืนข้างเธอจะทำให้เธอได้เจอกับรักที่ไม่มีวันเสียใจสลับให้คนที่คอยทำร้ายกลายเป็นคนไม่มีใครให้ฉันกลายเป็นคนเดียวที่รักเธอทั้งใจ
อะไรไม่ดูไม่มั่นใจวันนี้ไม่แค่รู้สึกว่าปกติมันทำได้ฮะไม่เคยแบบร้องไม่ได้ขนาดนี้ปกติเราก็ร้องได้แต่แบบพอมีเรื่องแบบเจ็บคอนู่นนี่อะไรไม่สบายอะไรอีกมันเลยแบบร้องไม่ออกมาเลยจีซังก็มาบอกว่าแบบพี่เล็กเจ็บคอมากเลยร้องเพลงไม่ได้เลยอะไรอย่างนี้ก็บอกให้จีซังพักผ่อนแบบไม่ต้องใช้เสียงเยอะแล้วก็ทวนเนื้อไปอย่างเดียวอะไรอย่างนี้จีซังยังจำเนื้อได้ไม่แม่นเพราะว่าด้วยความที่ต้องพักผ่อนแล้วก็พักเสียงนะฮะเลยยังไม่ได้ร้องเยอะก็มีหลุดไปหลายพาร์ทจีซังก็ดูกังวลมากๆซังเอางี้ละกันนะพวกพี่ว่าคู่นี้ไปรอดแล้วคิดว่าน่าจะมันถ้ามันเป็นเรื่องสุขภาพพี่ก็จะบอกว่าให้ซังรักษาสุขภาพแล้วก็กลับมาให้ดีที่สุดเนาะหลังจากนั้นก็พยายามเซฟเสียงพยายามดูเรื่องแบบสุขภาพตัวเองแบบเป็นหลักแล้วตรงนั้นจริงๆแล้วจีซังถ้าไม่เจ็บคอตรงนั้นจะร้องใช่ไหมจะมีช่วงดนตรีสุดท้ายที่เป็นดนตรีเปล่าคือช่วงนั้นจะกำลังแต่งแรปมาเพิ่มพี่ก็ดูสนใจเริ่มมาตั้งแต่ตอนที่กำลังแบ่งช่วงดนตรีว่างกับพี่เล็กครับแปลว่าครึ่งนี้เป็นของพี่เล็กอีกครึ่งนึงเป็นของซังตอนนั้นก็เลยคิดอยู่ว่าครึ่งนั้นจะทำอะไรกับมันดีประมาณวันก่อนจีซังก็มาบอกว่าไอ้ท่อนสุดท้ายที่มันมีดนตรียาวๆอ่ะให้พี่อเล็กแอดลิบไปอะไรอย่างงี้แล้วบอกเดี๋ยวจีซังจะแรปก็คิดว่ามันก็เป็นผลดีต่อทั้งสองคนถ้าฉันต้องกลายเป็นเขามันคงจะดีกว่าเป็นเท่าเพราะตอนนี้เธอยังรู้สึกปวดร้าวยังเต็มไปด้วยความเศร้าเมื่อก่อนฉันดูเจอจ้าดูเหมือนภาพที่ดูมีค่าถ้าฉันได้วาดถ้าฉันได้สร้างคงยังประกอบให้เธอกลับมายิ้มกว้างเดือดดีนะดีกว่าเขาที่แล้วเยอะมากดีนะส่วนตัวรู้สึกว่าเราจะมองว่าเป็นเรื่องของอเล็กแล้วจีซังคือกระจกหรือเป็นเรื่องของจีซังแล้วอเล็กเป็นกระจกก็ได้อะไรเงี้ยแย่งกันว่าเพลงนี้เป็นเรื่องของใครอ่ะมันก็ถ้ามองอย่างนี้มันก็น่าสนใจดีนะพอมันมีสตอรี่พอมีอะไรแบบชัดเจนมากยิ่งขึ้นอ่ะมันก็เลยยิ่งทำให้บรรยากาศตอนนั้นมันแบบดูจะไปได้ดีรู้สึกว่าภาพรวมแบบของเราทั้งคู่แบบทำได้ดีขึ้นคือน้องทั้งคู่เลยอะไอตอนไหนที่น้องดูแบบสบายใจแล้วแผดเสียงออกมามันดีทั้งคู่เลยนะแต่มันจะมีบ่อยมากเลยที่น้องดูหน้าตาลังเลว่าแบบแผดดีไหมถูกไหมนะอย่างเงี้ยลอกแรกนิดหน่อยทั้งคู่เลยไม่ค่อยมั่นใจอะไรอย่างเงี้ยอยากให้ลองช่องที่มันพุ่งอะจีซังเพราะเพลงนี้มันคือร็อกเมื่อกี้ใช้เสียงมันกว้างไปหน่อยมันเปิดเยอะไปหน่อยน่าจะมันอยู่ด้วยขอบคุณครับดูแลครับอเล็กคาดหวังว่าอยากให้คนดูอินไปกับเพลงแล้วก็อยากให้ทุกคนเห็นถึงอารมณ์ที่เราแบบใส่ไปกับเพลงว่ามันจะเข้มข้นแค่ไหนอยากให้โชว์เราเป็นโชว์แบบ MVP อยากให้มันแบบออกมาเดือดมากๆงั้นเดี๋ยวเราไปเจอกันบนสเตจเลยแล้วกันโชว์ต้องดุเดือดสุดๆอย่าไฟลุกครับอย่าจื้อเดาข้างเดียวใช่ไหมใช่ครับข้างเดียวไม่ตึงครับมองดูแววตาเธอที่ล่องลอยเสียงมายังอยากลองเช็ควันได้แล้วเอาแบบ 120% 200ไปเลยก็ได้ในคู่แบทเทิลรอบนี้นะครับทั้งสองคนจะมาแบทเทิลกันในเพลงถ้าฉันเป็นเขาของ Indigo และคู่นี้จะแบทเทิลกันในรูปแบบโวคอลครับถ้าทั้งคู่พร้อมแล้ว
Battle Startเธอที่ล่องลอยมากี่คราวได้เจอเธอก็มีรอยน้ำตาใจที่เธอต้องเจ็บเพราะรักเขาเรื่อยมามันคงอ่อนล้าจนเธอแทบจะล้มลงดูก็รู้ว่าเธอคงให้เขาทั้งใจไม่ว่าอะไรก็เต็มใจให้เขาทำฉันก็ทำได้เพียงแค่เตือนย้ำในใจเจ็บช้ำแค่ไหนก็มีสิทธิ์ทำได้แค่มองแต่เธอยังรักอยู่เรื่อยมาช้ำอยู่เรื่อยมากับโลกที่เขาให้เธอแค่น้ำตากับฉันที่เห็นเธอมีค่ารักเธอมากกว่ากลับทำอะไรให้เธอไม่ได้เลยเธอหากว่าเปลี่ยนให้ฉันเป็นเขาคนที่ยืนข้างเธอจะทำให้เธอได้เจอกับรักที่ไม่มีวันเสียใจสลับเป็นคนที่คอยทำร้ายกลายเป็นคนไม่มีใครให้ฉันกลายเป็นคนเดียวที่รักเธอทั้งใจเจ็บซ้ำๆเท่าไรยิ่งทำให้ใจฉันยิ่งทรมานในความเป็นจริงเธอมีเขาทั้งใจและมีแต่เขาที่มีสิทธิ์ได้ครอบครองแต่เธอยังรักเรื่อยมาช้าเรื่อยมากับโลกที่เขาให้เธอกับฉันที่เห็นจะมีค่ารักจะมากกว่าเพื่อทำอะไรให้เธอไม่ได้เลยหากว่าเปลี่ยนให้ฉันเป็นเขาคนที่ยืนข้างเธอจะทำให้เธอได้เจอกับรักที่ไม่มีวันเสียใจสลับให้คนที่คอยทำร้ายกลายเป็นคนไม่มีใครให้ฉันกลายเป็นคนเดียวที่รักเธอทั้งใจถ้าฉันต้องกลายเป็นเขามันคงจะดีกว่าเป็นเท่าเพราะตอนนี้เธอยังรู้สึกปวดร้าวยังเต็มไปด้วยความเศร้าเมื่อก่อนฉันดูเธอท่าดูเหมือนภาพที่ดูมีค่าถ้าฉันไม่ว่าถ้าฉันไม่พลาดคงอยากประกอบให้เธอกับไปยิ้มกว้าง You might know you in the same way but they say like a for me cause I've been praying craving waiting for the chance for 1,000 days promise that it will be me at the end of the walkway เธอหากว่าเปลี่ยนให้ฉันเป็นเขาจะทำให้เธอได้เจอกับรักที่ไม่มีวันเสียใจสลับให้คนที่คอยทำร้ายกลายเป็นคนไม่มีใครเธอหากว่า
และนี่คือถ้าฉันเป็นเขาจากอเล็กซ์และจีซังนะครับเป็นไงครับน้องๆทั้งสองใครอยากพูดความรู้สึกสั้นๆก่อนครับเดี๋ยวผมเริ่มพูดก่อนก็ได้ครับเชิญครับอเล็กซ์ก็จริงๆบอกเลยว่าอเล็กไม่ได้อยากแข่งกับจีซังเลยเพราะว่าจีซังเป็นเพื่อนที่อยู่ด้วยกันมานานมากๆแล้วก็เราฝึกด้วยกันมานานมากๆจริงๆเราเคยแข่งกันไปรอบหนึ่งตอนโชว์เคสครับตอนนั้นก็เป็นโชว์ที่รู้สึกว่าเราทำเต็มที่กันมากๆแล้วก็เป็นโชว์ที่แบบอเล็กเอนจอยแบบที่สุดมากๆเลยโชว์หนึ่งจีซังเป็นคนที่เก่งมากๆแล้วก็พอเล็กได้เจอกับจีซังอ่ะมันทำให้เล็กแบบผลักดันตัวเองขึ้นมาเพราะว่าเราก็แบบอยากจะเก่งให้ได้เหมือนจีซังแล้วก็การทำงานกับจีซังก็มันสนุกแล้วก็เอนจอยจริงๆขอบคุณพี่ๆไดเรคเตอร์ทุกคนเลยครับที่ให้โอกาสเล็กกลับมาเจอจีซังอีกรอบหนึ่งก็หวังว่ารอบนี้จะทำได้ดีกว่าเดิมแล้วก็เป็นโชว์ที่น่าจะดุเดือดนะครับก็ขอบคุณครับของซังตอนแรกก็ไม่อยากแข่งกับพี่อเล็กเหมือนกันฮะตอนที่เรียนร้องเพลงกับครูก็ถามว่าแบบเอ้ยเราอยากชนะพี่อเล็กไหมซังก็เอิกอักแบบไม่ค่อยอยากเท่าไหร่ช่วงแรกๆแบบรู้สึกไม่ค่อยอยากแข่งกับพี่อเล็กครับแบบว่าเคยแข่งกันตอนโชว์เคสเราตอนนั้นมันก็เป็นโชว์ที่ออกมาดีจริงๆแต่ว่าพอมาอยู่ในรายการแล้วก็ไม่อยากให้แบบหนึ่งคนใดคนหนึ่งแบบต้องออกไปหรือว่าอะไรเพราะว่าพี่อเล็กก็เป็นพี่ที่ซังสนิทมากๆคนหนึ่งในแพนเทอร์ครับก็เลยแล้วก็ทำงานกับพี่อเล็กสื่อสารกันแบบง่ายมากด้วยความแบบที่เราสนิทอะไรกันก็เลย ยังอยากอยู่กับพี่อเล็กต่อไปเรื่อยๆครับขอบคุณที่จับมาให้เจอกับพี่อเล็กเพราะว่ามันสนุกมากๆแบบเป็นการโชว์ที่แบบมันเป็นความรู้สึกที่แปลกใหม่กับซังมากๆที่ไม่ใช่เด็กที่เอาแต่ยิ้มอย่างเดียวเวลาโชว์ครับก็อยากจะขอบคุณพี่อเล็กด้วยกับพี่ๆไดเรคเตอร์ทุกคนครับขอบคุณน้องๆทั้งคู่เช่นกันนะครับทีมเกสครับก่อนอื่นต้องชมกันเลยครับว่าทั้งคู่ร้องดีมากใช่แล้วก็เป็นโชว์ที่สนุกมากๆตั้งแต่แรกจนถึงไล่กราฟขึ้นไปตั้งแต่แรกจนจบก็คือทุกอย่างพุ่งทะลุกราฟแบบเดือดมากๆสนุกมากครับผมเริ่มที่จีซังผมรู้สึกว่าจีซังเป็นคนรู้จักเสียงตัวเองใช่แล้วก็มีลูกเล่นเยอะในเรื่องของแอดลิบต่างๆหรือว่า riff and run note ต่างๆใช่มาเต็มมากๆอะไรเงี้ยแล้วก็ช่องเสียงก็ดูพอดีกับเพลงมากๆสำหรับผมนะครับส่วนเรื่องของอเล็กซ์นะครับอเล็กซ์เป็นคนร้องเพลงแล้วมีเสน่ห์มากๆสำหรับผมพอเวลามั่นใจปุ๊บที่จะขึ้นท่อนสูงหรือว่าขึ้นที่เราแบบว้าวอันนี้ก็คือแบบperformance พุ่งมากๆถ้าพูดถึงในเรื่องของ performance คือดีมากๆครับผมแต่ว่าต่างคนต่างก็มีแผลที่เกิดขึ้นอยู่เช่นกันเช่นของจีซังก็จริงๆดีมาสำหรับผมนะดีมาตั้งแต่แรกเลยแต่ว่าผมรู้สึกมาดิ่งตรงท่อนแรปไปหน่อยอะไรเงี้ยส่วนเรื่องของอเล็กซ์ผมว่าน่าจะคอนเซิร์นในเรื่องของจังหวะในการร้องริทึมมันอาจจะเหลื่อมอยู่บ่อยครั้งครับซึ่งต่างคนก็ต่างมีแผลที่ต้องมาตัดสินกันอีกทีครับผมจริงๆต้องขอชมก่อนนะทั้งสองคนเป็นโชว์ที่ใส่ความรู้สึกลงไปได้อย่างเข้มข้นนะแล้วหมายถึงว่าคนฟังทุกคนก็น่าจะได้รับความรู้สึกที่ทั้งสองคนใส่ลงไปอย่างเข้มข้นเหมือนกันนะแต่ว่าก็อย่างที่ไนซ์บอกนะจริงๆแล้วมันก็ยังมีแผลเล็กๆน้อยๆของทั้งสองคนที่ยังพัฒนาขึ้นได้นะอย่างอเล็กซ์ผมรู้สึกว่าในช่วงโทนเสียงสูงเรนจ์เสียงสูงอะไรเงี้ยเขาขึ้นไปได้สูงแล้วมันทำให้
มันขึ้นไปสนุกบนนั้นได้เยอะแล้วเขาก็กล้าที่จะเสี่ยงในโน้ตที่มันก้ำกึ่งอะไรเงี้ยแล้วเขาก็ทำออกมาได้อะไรเงี้ยแต่ว่าหมายถึงว่าในโน้ตปกติอะไรเงี้ยผมว่ามันยังคอนโทรลเสียงให้มันแข็งแรงหรือว่าให้มันนิ่งขึ้นได้อีกอะไรเงี้ยครับผมรวมถึงอย่างที่ไนท์บอกนะเรื่องจังหวะอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่ายังอาจจะต้องเรื่องความรู้สึกไปกับดนตรีละแต่หมายถึงเรื่องของจังหวะอะไรเงี้ยอาจจะต้องลองไปอยู่กับมันให้คุ้นชินมากขึ้นอะไรเงี้ยส่วนจีซังเนี่ยผมว่าจีซังเป็นคนที่รู้จักเสียงตัวเองดีอย่างที่ไนท์บอกคือหมายความว่าการที่เราจะเปลี่ยนช่องเป็นช่องเต็มช่องหลบช่องอะไรเงี้ยรู้สึกว่าเลือกช้อยส์ที่เหมาะกับตัวเองได้ดีแต่ก็ยังมีแผลบ้างก็พัฒนาขึ้นได้อีกทั้งคู่แต่ว่าวันนี้ก็ประทับใจมากๆทั้งคู่เก่งมากทั้งคู่ครับผมขอบคุณทีมเกสมากนะครับต่อไปทีมไดเรคเตอร์ครับเชิญครับสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยพี่ว่าพออเล็กได้คู่กับจีซังที่เป็นเพื่อนสนิทอะมันได้เรียนรู้อะไรจากจีซังเยอะมากๆจีซังเป็นคนหนึ่งที่จริงๆแล้วสอนเพื่อนอยู่เสมอแล้วก็สอนเพื่อนอยู่ตลอดเวลาแล้วก็เป็นคนที่คอยช่วยเหลือเพื่อนอยู่ตลอดเวลาการที่อเล็กได้เรียนรู้จากจีซังก็เป็นส่วนหนึ่งของโปรเซสในการเทรนนิ่งเหมือนกันนะครับส่วนจีซังเองก็ได้เรียนรู้กับอเล็กเยอะเหมือนกันในแง่ของอินเนอร์กับอารมณ์เพราะอเล็กเองเป็นคนที่อินเนอร์กับอารมณ์การเซนซิทีฟเข้าถึงในแง่ของบทเพลงต่างๆมีการเข้าถึงได้ง่ายกว่ามีการจูนอารมณ์ได้ง่ายกว่าการที่จีซังเองก็จะได้เรียนรู้กับอเล็กในมุมมองของการจูนเข้าสู่อารมณ์พี่ว่า2คนนี้มันจะส่งเสริมกันได้ดีนะครับซึ่งวันนี้มันก็ตอบผลออกมาแหละว่าทั้ง2คนก็ทำโชว์ออกมาได้ดีนะครับสิ่งหนึ่งเลยที่อยากจะพูดถึงอเล็กจริงๆมิชชั่นที่แล้วเราเคยบอกเนาะว่าเราไม่เห็นอเล็กในเพอร์ฟอร์มวันนี้เราเห็นอเล็กแบบชายออกมามากเลยอเล็กอเล็กแบบวันนี้ทำได้ดีในเพอร์ฟอร์แมนซ์ของอเล็กมากๆนะครับแล้วก็จริงๆสุดท้ายแล้วอ่ะสิ่งที่เราอยากให้อเล็กถ้าได้ไปต่อละกันในการพัฒนาคือพอมันเหลือเวทีอยู่แค่2คนหรือ3คนจำนวนน้อยอเล็กมีสปอตไลท์ของตัวเองแต่พอเวลารวมคนมือมากอเล็กจะชอบไม่มั่นใจในตัวเองแล้วก็หลบหายอยู่ในหลืบของเพื่อนๆอยู่เสมอสิ่งที่สำคัญที่สุดคืออเล็กต้องมั่นใจแล้วกล้าออกมาเพราะอเล็กก็มีของข้างในเหมือนกันนะครับจีซังสุดจีซังเองคงเส้นคนวามากในแง่ของการพัฒนาแล้วก็เรื่องของเสียงนะครับสิ่งที่สำคัญที่อยากจะฝากจีซังเลยก็คือเรื่องของอารมณ์เพลงเนาะเราว่าจีซังทำได้ดีขึ้นมาเรื่อยๆแต่ในลักษณะของบางเพลงที่มันอาจจะมีอารมณ์ที่มันค่อนข้างไดนามิกอย่างเงี้ยครับจีซังต้องอาจจะพุชขึ้นมามากกว่านี้นิดนึงนะครับแต่ถือว่าวันนี้ขอบคุณมากที่ทำโชว์ดีๆให้เราดูครับขอบคุณครับขอบคุณพี่ปรุงมากนะครับต่อไปพี่แอมเชิญเลยครับค่ะวันนี้นะคะอยากจะชมทั้งคู่ก่อนเลยนะคะว่าทำออกมาได้แบบดีแล้วก็เดือดสะใจนะคะสมกับที่เป็นชาวร็อกในวันนี้นะคะเอาเป็นอเล็กก่อนละกันนะคะเปิดมาได้ดีมากเลยแล้วก็วันนี้สิ่งที่พี่ชอบคืออเล็กดูอินกับเพลงไม่หลุดคาแรคเตอร์เลยทั้งเพลงอเล็กดูเหมือนกับว่ากำลังเล่าเรื่องนี้อยู่จริงๆสีหน้าแววตาอะไรทุกอย่างมันไปกับเพลงมากๆนะคะแล้วก็ทั้งตอนเริ่มก็ดูเจ็บปวดแบบเหมือนจะร้องไห้พอตอนท้ายๆก็ดูแบบมันฟูลไฟล์แล้วมันอาละวาดไม่ไหวแล้วโว้ยอะไรเงี้ยรู้สึกว่าแบบมันสะใจมากนะคะแล้วก็เสียงที่อเล็กเลือกที่จะร้องแบบนั้นน่ะมันเสี่ยงมากๆเลยทั้งแบบซ้อมมาแล้วก็ไม่รู้เสียงมันจะพังไปเลยหรือเปล่าหรืออะไรเงี้ยแต่ว่าเราก็สามารถที่จะอยู่มาถึงรอบนี้แล้วก็ทำได้โดยที่ไม่พลาดเมื่อกี้นะคะก็รู้สึกว่าแบบเป็นการเสี่ยงที่คุ้มมากๆนะคะแล้วก็อย่างที่พี่ปุงบอกเลยรู้สึกว่าวันนี้อเล็กชายกว่าตอนที่อยู่กลุ่มใหญ่ๆก็อาจจะฝากอเล็กไว้เรื่องนี้เหมือนกันว่าจริงๆอเล็กก็ทำได้แล้วก็มีความโดดเด่นของตัวเองแต่ว่าครั้งอื่นที่เราไม่มั่นใจมันเป็นเพราะอะไรอยากให้ลองแบบไปทำกันบ้านดูนะคะแล้วก็ส่วนจีซังนะคะก็วันนี้สิ่งที่ประทับใจในตัวจีซังคือจริงพี่รู้สึกว่าเพลงนี้ค่อนข้างยากสำหรับเสียงจีซังที่มันจะไปทางนุ่มมากกว่าแต่ว่าวันนี้จีซังก็เหมือนทลายกำแพงของตัวเองเหมือนกันเนาะมีช่องเสียงอะไรหลายๆอย่างที่รู้สึกว่ามันพุ่งมันดูแบบมันแผดเสียงมันแผดเผาอะไรเงี้ยเหมือนที่ไม่เคยได้ยินมาก่อนนะคะแล้วก็ชอบที่จีซังรู้สึกว่าพยายามที่จะหาอะไรมาสู้
ด้วยการไปแต่งแรปด้วยแล้วก็มีทั้งไฮโน้ตหลายๆอย่างนะคะที่เสริมเข้ามานะคะวันนี้ก็รู้สึกว่าทั้งสองคนเนี่ยทำได้ดีมากๆแล้วก็ก็ถ้าเกิดมีใครคนหนึ่งที่จะได้คะแนนน้อยกว่าก็อยากบอกว่าคือคนที่ได้น้อยก็คือเก่งมากๆเหมือนกันค่ะขอบคุณพี่แอมนะครับครูเจด้าเชิญครับค่ะชอบโชว์นี้มากแล้วก็เป็นอีกหนึ่งโชว์ที่หนักใจมากๆนะคะจีซังทำได้ดีกว่าตอนซ้อมทุกครั้งที่เห็นเลยโดยปกติพี่จะจำภาพจีซังที่บอกว่าเป็นเด็กที่ยิ้มตลอดเวลาไม่ว่าจะร้องเพลงอะไรเศร้าหรือว่าสนุกเนาะแต่ว่าวันนี้จีซังแบบทำให้เห็นว่าจีซังมีโหมดที่จริงจังดุดันแล้วก็โตขึ้นเอาอยู่แล้วก็เมื่อก่อนไม่เคยคิดว่าเสียงของจีซังอ่ะจะมาโทนที่ต่ำแต่ว่ามีพลังแล้วรู้สึกวันนี้ตอนที่ประโยคแรกของจีซังอ่ะทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยจีซังทำได้อ่ะทำได้ดีด้วยแล้วเปลี่ยนไปอันนี้ในมุมพี่นะคะแล้วก็รู้สึกว่าเป็นคนมีสมาธิในการร้องคอนโทรลเสียงได้ดีแล้วก็เนื้อเสียงน่าฟังมากค่ะทำได้ดีค่ะจีซังแล้วก็ภูมิใจในตรงที่ไม่ต้องยิ้มแต่ก็เชื่อว่าเขารู้สึกจริงๆค่ะแล้วก็ของอเล็กซ์นะคะอเล็กซ์เป็นเวทีแรกเลยสเตจแรกที่อเล็กซ์ทำให้พี่หันมามองแบบเฮ้ยอเล็กซ์คือแบบเราไม่เคยรู้สึกว่าอเล็กซ์จะชายขนาดนี้คือรู้สึกแบบประทับใจในแบบความที่แบบอินเนอร์ที่ดีฟแล้วก็ส่งมาถึงรวมถึงการกล้าที่จะเสี่ยงในการแผดเสียงต่างๆที่ทำให้ไดเรคเตอร์หรือกรรมการทุกคนเนี่ยลุ้นว่ารอดไม่รอดไหวไม่ไหวแต่อเล็กก็ไม่เคยที่จะเปลี่ยนเส้นทางที่ตัวเองเลือกเลยแล้วก็ทำมันจนถึงแบบครั้งสุดท้ายได้อย่างดีเยี่ยมแล้วก็สเตจนี้ทำให้พี่รู้สึกว่าอเล็กเป็นคนที่มีเสน่ห์มีเพอร์ฟอร์แมนซ์ที่น่าสนใจมากๆแล้วก็น่าติดตามในอนาคตค่ะขอบคุณครูเจด้าครับต่อไปพี่โฟเชิญครับเหมือนกับกำลังดูการดวลของปราณตะวันปะทะปราณวารีไม่มีใครเข้าใจผมเลยครับผมเข้าใจครับ พี่ต่อเข้าใจไหมครับคุยกันได้เป็นวันเลยนะฮะ จริงๆผมรู้สึกอย่างนั้นจริงคือมันร้อนแรงแต่ว่าอเล็กซ์ร้อนแรงมากวันนี้สุดๆส่วนจีซังเหมือนแบบน้ำที่ไหลไปไหนก็ได้อะจีซังเป็นคนที่มีความคล่องตัวสูงเหมือนอย่างที่ทุกคนพูดแบบรู้จักเสียงตัวเองดีสามารถไปตรงนู้นจะหลบจะเต็มจะตรงไหนที่ไปไม่ได้เลี่ยงไปทางนี้ได้แล้วก็รู้สึกว่าจีซังอ่ะมีความฉลาดที่ตรงที่คิดแรปนี่แหละเพราะรู้สึกว่าอเล็กอ่ะเขามีอาวุธหนักเขามีขีปนาวุธอันนั้นอยู่จีซังก็เลยรู้สึกว่าน่าจะต้องสร้างขีปนาวุธของตัวเองมาเหมือนกันซึ่งผมรู้สึกว่าชอบมากมันทำให้โชว์เนี้ยมันไดนามิกด้วยซ้ำแต่เสียดายนิดเดียวคือไดนามิกนั้นมันดันแผ่วปลายแล้วก็ด้วยความตื่นเต้นหรืออะไรบางอย่างทำให้จังหวะมันไม่แม่นแล้วจีซังเลือกใช้จังหวะที่มันยากมัน against มันอะไรเงี้ยแล้วถ้าเกิดว่าตอนจังหวะนั้นหัวใจเราเต้นแรงมันจะไปเลยก็เลยมีนิดเดียวตรงนั้นแต่ว่าที่เหลือจีซังเหมือนแบบอย่างกับนินจาเลยดีมากเก่งมากคือสู้ได้ดีส่วนอเล็กเนี่ยจริงๆอเล็กถ้าคิดเรื่องเทคนิคหรือว่าการรันลิกต่างๆอเล็กอาจจะยังมีความไม่สมูทในหลายจุดนะครับแล้วก็เรื่องจังหวะของอเล็กที่ยังต้องไปปรับอยู่เพราะว่าไม่รู้ต้องไปฝึกเรื่องการนับจังหวะนิดนึงเพราะเราจะเห็นว่าเราชอบเข้าหัวหนึ่งพลาดบ่อยแต่ว่าเรื่องนี้มันถูกกลบได้ด้วยไอ้ขีปนาวุธที่ว่านี่แหละไอ้ดอก2ดอก3ดอกที่ปล่อยมาเนี่ยอันนี้มันสุดยอดจริงทำให้นึกถึงแบบนักร้องคนหนึ่งเซบาสเตียนบาร์กของวงสกิดโลเลยแต่ไม่น่าจะรู้จักใช่ไหม อยากให้ไปลองฟังดูมันรู้สึกว่าจริงๆเสียงแบบนั้นมันหายไปจากวงการเยอะเหมือนกันแล้วตอนนี้เหมือนก็เพิ่งมีอเล็กนี่แหละที่เอากลับมาให้ได้ยินอยู่เนี่ย แต่โดยรวมเป็นโชว์ที่ร้อนแรงแล้วก็แบบดุเดือดมากครับครับขอบคุณพี่โฟมากนะครับปิดท้ายด้วยพี่อั้นเชิญครับพี่ชอบในความองค์ลงของทั้งสองคนน่ะคือก่อนเริ่มเพลงคือจีซังยังแบบสไตล์จีซังแล้วพอแบบเริ่มมาปุ๊บ
มันเป็นอีกคนเลย ส่วนอเล็กก็คือแบบจบเพลงปุ๊บร้องไห้เฉยพอทั้งคู่พอเข้าไปอยู่ในเพลงมันเป็นอีกคนหนึ่งแล้วพอมันกลับมาในชีวิตจริงมันเป็นอีกคนหนึ่งเลยอ่ะนี่คือความรู้สึกขององค์ลงจริงจีซังนี่คือสิ่งที่พี่รอดูในตัวจีซังความที่แบบน่ารักยิ้มตลอดเวลาแล้วพอมันมาอยู่ในเพลงแบบนี้มันจะทำให้จีซังพุ่งไปแบบนี้ได้ไหมมันจะกดดันบีบคั้นแบบนี้ได้ไหมอเล็กซ์พี่รอดูอเล็กซ์เป็นแบบนี้ตั้งแต่มิชชั่นแรกจนถึงมิชชั่นนี้แล้ววันเนี้ยอเล็กซ์ก็ทำให้พี่คิดถึงอเล็กซ์ที่พี่รอดูตั้งแต่แพนเทอร์เลยสุดยอดทั้งคู่ครับขอบคุณทั้งพี่ๆทีมเกสและทีมดีเรคเตอร์ทั้ง7คนมากนะครับและตอนนี้ได้เวลาที่ทั้ง7คนจะต้องโหวตแล้วครับเชิญครับและนี่คือผลโหวตของพี่ๆทั้ง7คนนะครับเชิญครับและผู้ชนะในแบทเทิลรอบนี้คืออเล็กซ์ครับไนซ์ครับน่าจะเป็นการคุยในคะแนน6-1ของเรารอบที่2เนาะไนซ์เป็นคนที่เลือกได้น่าสนใจนะครับเชิญไนซ์พูดอะไรอีกสักรอบครับคือตอนแรกก็ลังเลหลายๆอย่างครับว่าจะเลือกใครดีมันมีหลายปัจจัยมากที่เราดูโชว์หนึ่งแล้วเราคิดได้หลายแบบมากมันมีหลายมุมมองมากๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสกิลคาริสมาหรือว่าการเพอร์ฟอร์แมนซ์อะไรเงี้ยซึ่งแต่ละเรื่องมันเราไม่รู้ว่าเราต้องชูเรื่องไหนดีวะอะไรเงี้ยแต่ว่าพอมันเป็นแบทเทิลกันในเรื่องของโวคอลอะไรเงี้ยผมแค่รู้สึกว่าจีซังมีแผลที่น้อยกว่าอเล็กซ์เฉยๆอะไรเงี้ยใช่ก็เลยเลือกจีซังครับแต่ไม่ใช่ว่าอเล็กซ์ไม่ดีนะคือมันก็เป็นสิ่งที่มันไม่เหมือนกันเหมือนอย่างที่พี่โฟบอกว่าเหมือนปราณตะวันกับปราณวาลีต่อสู้กันอยู่อะไรเงี้ยใช่มันแบบเลือกยากเหมือนกันครับขอบคุณไนซ์มากครับปราณวาลีครับจีซังครับน่าจะต้องถึงเวลาที่จีซังต้องไปรอในเรดโซนกันนะครับขอบคุณจีซังในความเต็มที่นี้เชิญครับเอาละครับและวินเนอร์ของเราในแบทเทิลคู่นี้นะครับอเล็กซ์คุณคือผู้ชนะนะครับรู้สึกยังไงบ้างครับจริงๆก็ดีใจแหละครับเพราะว่าเหมือนเราได้กลับมาแก้มือแล้วก็ทำให้มันดีขึ้นแต่ว่าอะไรก็ยังมีแผลที่ต้องปรับอีกเยอะแล้วก็เสียใจที่จีซังก็ไปเรดโซนจริงๆต้องขอบคุณจีซังมากๆด้วยเพราะว่าพออเล็กได้รู้ว่าจับคู่กับจีซังปุ๊บอเล็กรู้สึกว่าอเล็กต้องแบบพุชตัวเองมากๆก็คือจีซังก็เป็นคนที่แบบทำให้อเล็กมายืนตรงนี้ได้ก็จริงๆก็ไม่อยากให้จีซังตกรอบแล้วก็อยากให้จีซังกลับมาครับวันนี้ก็ขอบคุณดีเรคเตอร์ทุกคนด้วยครับที่เห็นว่าอเล็กพัฒนาแล้วก็ก้าวออกมาจากเซฟโซนที่อเล็กอยากทำให้ทุกคนได้เห็นจริงๆขอบคุณครับพี่ก็เป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้กับวินเนอร์ของแบทเทิลในรอบนี้นะครับยินดีด้วยอีกครั้งหนึ่งเชิญครับมันก็ดีใจแต่ก็แบบดีใจไม่สุดตอนนี้ก็คิดถึงจีซังอยู่มากๆเลยเพราะว่าเราเป็นพี่น้องที่อยู่ด้วยกันมานานจริงๆเราฝึกด้วยกันมาตั้งแต่แรกแล้วก็จีซังเป็นคนหนึ่งเลยที่แบบทำให้เราแบบผลักดันตัวเองขึ้นมาขนาดเนี้ยจีซังเป็นน้องที่น่ารักแล้วก็คอยซัพพอร์ตมาตลอดอะไรก็รักจีซังมากๆก็เดี๋ยวเจอกัน
ดีใจกับพี่อเล็กแต่ก็พี่หวังในตัวเองนิดนึงรู้สึกว่ามันยังดีได้มากกว่านี้จริงก็รู้สึกว่าพี่อเล็กแบบสื่อสารทำอะไรได้ดีกว่ามากๆจริงอยากพยายามทำด้านนี้ให้มันแบบโอเคไล่ๆกับเขาไม่ก็แบบดีกว่าไปเลยก็เลยพยายามแบบคีบอารมณ์พยายามแบบโฟกัสอะไรครับDavy Jones, my calypso. If this is show inside my chest is a rotten เรื่อง tomato. ที่พูดมันยากอะมันคิดตามไม่ทัน ครีเอทีฟทุกบาร์การเล่าเรื่องที่ดีบางทีมันไม่ต้องยากอะ